อย่างนี้แล้วแล้วก็ตัวว่าฮักฉันลองไม่มันคงโดนนะนี่แฟนพันธุ์แท้ของผมอันนี้ร้อยแล้วก็สามารถดูได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่แต่ถ้าเราทำสถานีสักครู่เดียวฟังเพลงสถานีสักครู่เดียวนะเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะเล็ก2 นาทีจะ10 โมงแล้วก็กฎหมายเรื่องวางเพลิงเผาทรัพย์เนี่ยผมอยากขอโอกาสให้ท่านฟังและมีคนแนะนำเข้ามาในช่วงกฎหมายดีๆใน